เดี๋ยวมุ้งแดงเมื่อกี้อยู่ใต้ต้นไม่ได้เนี่ยมดแดงเยอะมากก็เลยหนีมานี่นี่อร่อยเลยเมื่อกี้กินไม่ค่อยได้มดแดงมันไล่กัด